ขอเกริ่นกันว่าคลิปนี้เริ่มทำตอนประมาณ2วันก่อนอัปเดตปล่อยและคนทำคลิปมันดันอยากจะอัปโหลดคลิปในวันที่อัปเดตปล่อยพอดีคุณภาพคลิปมันเลยอาจจะแกว่งไปแกว่งมามีแค่นี้แหละเริ่มคลิปได้ปะงั้นเดี๋ยวเริ่มด้วยการพูดถึงเวโรนิก้าก่อนเลยโดยเริ่มจากพาสซีฟของ V ก่อนเลยที่มีชื่อเรียกว่า Metal Flame Metal Flame จะทำให้ V ไม่สามารถฮีลจากกล่องพยาบาลหรือว่าพิซซ่าได้และจะแลกมากับการที่เธอจะมีหลอดแบตเตอรี่ที่ใช้ฮีลตัวเองแทนได้ความสามารถหลักของ V คือเธอสามารถขึ้นสเก็ตได้โดยถ้า V จะเริ่มสเก็ตเธอต้องอยู่ในวงของกราฟฟิตี้ที่เธอแปะไว้ก่อนกราฟฟิตี้ใช้เวลาแปะค่อนข้างนานและสามารถโดนทำลายโดยคิลเลอร์ได้ทำให้ไม่คุ้มเท่าไหร่ที่จะแปะระหว่างโดนไล่อยู่ระหว่างที่ V พ่นกราฟฟิตี้อยู่เธอสามารถเดินออกห่างจากมันได้ทั้งที่ยังพ่นไม่เสร็จและมันจะอยู่ในสภาพนั้นจนกว่าคิลเลอร์จะมาพังมันหรือ V กลับไปทำอะไรสักอย่างกับมันเช่นลบมันใช่แล้วก็มันกดสเปซบาร์ลบกราฟฟิตี้ได้ด้วยการสเก็ตของ V นั้นก็น่าจะตรงไปตรงมาจากที่เห็นในคลิปประกอบเธอสามารถกดสเปซบาร์ตอนอยู่ใกล้อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเด้งออกจากมันได้และหากทำแบบนั้นได้3รอบ V จะได้แบตเตอรี่และคุณจะได้ EXP กับเงินแถมมาด้วยนิดหนึ่งการสเก็ตของ V มี3โหมดที่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยสกิลบอร์ดแคสของเธอโดย3โหมดนั้นประกอบไปด้วยเฟสบัมเปอร์และโมบายโดยเริ่มจากการอธิบายเฟสก่อนเฟสจะทำให้ V สามารถสเก็ตผ่านตัวคิลเลอร์ได้และจะได้รับบูสต์สปีดและรีเจนแป๊บหนึ่งและแทนที่ V จะชนกระแพงและเจ็บเหมือนโหมดอื่นเธอจะเด้งออกและเสียเลือดนิดหนึ่งแทนและตอนพุ่งทะลุผ่านคิลเลอร์ V จะได้แบตเตอรี่มานิดหนึ่งด้วยบัมเปอร์จะทำให้ V สามารถขี่สเก็ตบอร์ดชนคิลเลอร์ได้คล้ายกับท่าพุ่งของเกสและแน่นอนว่าพอทำอย่างนั้นไป V จะได้แบตเตอรี่มานิดหนึ่งโหมดสุดท้ายหรือโมบายเป็นโหมดที่จะทำให้ V พิ้วที่สุดใน3โหมดโดยในโหมดนี้เมื่อ V กระโดดจากอะไรสักอย่างหนึ่งและแตะพื้นเธอจะหาได้ดีขึ้นแป๊บหนึ่งแต่แลกมากับการที่ถ้าเกิด V ชนกำแพงเธอจะโดนดาเมจเยอะกว่าตอนใช้โหมดอื่นแบบโคตรเลยเว้ยหมาเห่าอะไรตอนนี้วะเนี่ยและสุดท้ายคือเธอฮิวตัวเองได้อันนี้อธิบายไปละใช่แบตเตอรี่มันได้จากการปั่นไฟด้วยอันนี้ลืมไปเลยแล้วก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งคือหากเรากระโดดในโซนกราฟฟิตี้ไอโหมดที่เราเลือกมันจะบัฟเราดีขึ้นด้วยความสามารถของ V ก็มีแค่นี้งั้นเราไปพูดถึงซิกเซอร์ต่อเลยดีกว่าปะเกสโฮ6หรือที่เรียกสั้นๆกันว่าซิกเซอร์เป็นคิลเลอร์ตัวใหม่ที่ตัวเท่ารถบรรทุกและมีพาสซีฟอยู่2อันได้แก่ Manic Fixation และก็ Bloodhound Manic Fixation จะทำให้ซิกเซอร์วิ่งไปหาคนที่ติดไฮไลท์อยู่เร็วขึ้นเรื่อยๆเป็นพาสซีฟที่เข้าใจง่ายและไม่มีอะไรมากแล้วก็น่ากลัวมากด้วยส่วน Bloodhound จะทำให้การโจมตีหลายท่าของซิกเซอร์ตีติดแป๊บนะ hemorrhage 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 บลัดฮาจะทำให้ท่าโจมตีหลายท่าของซิกเซอร์ตีติดเลือดออกโดยสถานะเลือดออกจะแสดงออกมาเป็นลายตรงหลอดเลือดที่จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยเลือดออกจะทำให้ซ u r v i เวอร์ไม่สามารถฮีลเกินเลือดลายได้หากเลือดของซ u r v i เวอร์คนนั้นต่ำกว่าลายไปแล้วเลือดลายเป็นสถานะที่จะอยู่ทั้งเกมแต่สามารถให้คนอื่นรักษาให้ได้แต่ใช้เวลาหน่อยอย่างสุดท้ายคือคนที่ติดเลือดออกจะดรอปก้อนเลือดให้ซิกเซอร์ได้เก็บตามทางโดยก้อนเลือดจะดรอปเร็วขึ้นหากคนที่เลือดออกกำลังวิ่งอยู่และจะดรอปช้าลงถ้าเกิดเขากำลังโดนไล่อยู่เลือดเป็นทรัพยากรพิเศษที่มีสำหรับแค่ซิกเซอร์เท่านั้นเธอใช้ทรัพยากรนี้ในการใช้ด้านอื่นที่จะอธิบายให้ฟังในอีกสักครู่โดยเลือดจะหาได้จากการเก็บก้อนเลือดหรือการฆ่าใครสักคนหนึ่งและอย่างสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆแล้วก็คือซิกเซอร์สามารถตีได้หลายคนเหมือนกับสแลชเชอร์การโจมตีของเขาจะเป็นการข่วนไปด้านหน้าด้วยดาเมจที่เบาเท่า 1x อยู่ที่20แต่หากเธอมีเลือดเกิน10แกจะพุ่งไปด้านหน้าแล้วงับซ้ำทำให้ติดเลือดออกเป็นวิธีแปะเลือดออกที่น่าจะง่ายสุดละสกิลแรกของมันคือ Demonic Pursuit ตอนเริ่มใช้ซิกเซอร์จะย่อลงแล้วเตรียมดีดตัวเองไปในทิศทางที่มองอยู่และตอนปล่อยสกิลเขาจะพุ่งไปในทิศทางนั้นและหากใช้ท่านี้โดนซิกเซอร์จะตะคุ่มและข่วนคนที่โดน4 ทีแปะเลือดออกแล้วก็โยนคนนั้นทิ้งไปข้างๆสกิลที่2ของซิกเซอร์คือ Infernal Cry เมื่อกดสกิลนี้ซิกเซอร์จะตะโกนไปด้านหน้าและแปะภาพเบลอให้คนที่โดนและเรากล้องคนนั้นให้หันมาหาเธอแป๊บหนึ่งแถมจะให้ไล่คนนั้นเปิดโอกาสให้ซิกเซอร์ได้สามารถใช้พาสซีฟของเธออีกด้วยสกิลที่3ของเขาคือ Blood Rush เป็นสกิลไฮไลท์คนทั่วแมปที่จะมีความพิเศษอยู่ที่คนที่ยิ่งอยู่ไกลจะยิ่งติดไฮไลท์นานความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของท่านี้คือเมื่อหลอดเลือดของเธอเต็มท่านี้จะเปลี่ยนเป็น Blood Hunt เมื่อกดเริ่ม Blood Hunt ความสามารถทุกอันของซิกเซอร์จะคูลดาวน์เสร็จทันที
และเกมจะเข้าสู่สถานการณ์พิเศษที่จะทำให้ทุกอย่างมืดลงสำหรับทั้งซิกเซอร์และสไวเวอร์ระหว่างบัตรฮันต์เวลาจะดำเนินช้าลงเป็นเท่าตัวซิกเซอร์จะวิ่งเร็วขึ้นและไม่สามารถโดนสตันได้ซิกเซอร์จะเห็นทุกคนในแมปกระพริบทุกๆ5 วิแต่จะเห็นคนที่เลือดออกกระพริบเร็วกว่าแล้วก็จะกระพริบเป็นสีขาวโดยบัตรฮันต์จะมีเวลานับของมันเองที่จะเริ่มต้นที่25 วิและจะเพิ่มมา15 วิทุกๆคนที่ซิกเซอร์ฆ่าไประหว่างบัตรฮันต์ทุกท่าของซิกเซอร์จะโดนบัฟและสิ่งที่เพิ่มมาก็คือตามนี้ดิมอนิกเพอร์สูตจะยิ่งทำดาเมจเยอะขึ้นตามเลือดลายที่ได้บังเลือดจริงของไซเวอร์คนนั้นไปอินฟอร์นอลคายจะทำดาเมจนิดหน่อยและหากโดนคนจะบัฟซิกเซอร์ชั่วคราวพอบัตรฮันต์หมดทุกอย่างจะดำเนินตามปกติและเลือดที่ซิกเซอร์เก็บไว้จะหายไปหมดและความประจุสูงสุดของเลือดจะเพิ่มขึ้นมา50ทำให้บัตรฮันต์ใช้ได้ยากขึ้นในตานั้นและสุดท้ายคือบัตรฮันต์ไม่สามารถใช้ใน last man standing ได้นั่นก็คือทุกอย่างแล้วสำหรับ2ตัวละครใหม่ในอัปเดตนี้อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปก็คือคุณภาพคลิปนี้อาจจะไม่ดีเท่าที่มันจะเป็นไปได้เนื่องจากว่ารีบทำโคตรเลยถ้าข้อมูลตกหล่นอะไรก็ขออภัยด้วยขอให้ทุกคนเล่นอัปเดตนี้ให้สนุกและสุขสันต์วันฮาโลวีนย้อนหลังไปวันหนึ่งด้วยไว้เจอกันอย่าลืมซื้อสกินกูด้วย